หลังจากที่เราได้ทำแผนที่สังเขปไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่โฉนดนะครับก็เอารูปที่เป็นรูปของที่ดินนะครับที่เราได้คัดมาจากตัวกรมที่ดินเนี่ยมาวางลงไปนะครับแล้วก็ลากกำหนดขนาดจากนั้นคลิกนะครับแล้วก็ตัวเขาจะถามว่าโรเตทเท่าไหร่แล้วก็สามารถพิมพ์0ลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ enter 1 ครั้งนะครับแล้วก็จะได้รูปที่เป็นรูปโฉนดที่เป็นโฉนดตัวอย่างนะครับลงมาไว้ในตัวโปรแกรมแล้วนะครับจากนั้นก็ใช้คำสั่ง pl ครับเหมือนเดิมครับวาดจากจุดตัดของตัวโฉนดนะครับที่เป็นโฉนดที่ดินในพื้นที่ก่อสร้างนะครับคลิกจากทางด้านหน้านะครับไปทางด้านหลังแล้วก็ขึ้นมาทางด้านข้างหรือว่าใครจะไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับไม่เป็นไรแล้วก็มาจบที่ในส่วนของตัวมุมแรกที่เราได้ทำการกด pl ขึ้นมานะครับต่อมานะครับใช้คำสั่ง dal ครับ dimension นะครับวัดขนาดด้านหน้านะครับของตัวโฉนดที่เป็นโฉนดตัวอย่างนะครับก็จะเห็นว่าเป็น 4.2 เมตรนะครับแล้วก็ทำการเลือกครอบทั้งตัว dimension ทั้งตัวโฉนดแล้วก็ทั้งตัวอื่นๆเลยนะครับแล้วก็กด sc ครับ scale จากนั้นก็พิมพ์เป็น 1443นะครับหารด้วย420นะครับแล้วก็ enter 1 ครั้งเราก็จะได้พื้นที่โฉนดของเราที่มีขนาด 14.43 เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวเส้น pl ที่เราได้วาดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นนะครับก็ลบในส่วนของ dimension ทิ้งไปก่อนนะครับเราก็จะมาวาด pl นะครับเพิ่มเติมที่เป็นแนวของโฉนดพื้นที่ข้างเคียงนะครับก็คือเราจะต้องใส่ลงไปด้วยนะครับว่าเป็นพื้นที่ข้างเคียงเป็นโฉนดหมายเลขเท่าไหร่นะครับทีนี้ตัวหมายเลขต่างๆนั้นเราจะใส่ทีหลังในส่วนของการทำตัวผังบริเวณนะครับในแผ่นนี้เราก็จะทำแค่ตัวพื้นที่โฉนดให้ได้ตามสเกลเท่านั้นก่อนนะครับคลิกลาก pl ตามมุมจุดตัดต่างๆนะครับให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กด esc 2 ครั้งแล้วก็ตัว pl อีกครั้งหนึ่งในส่วนของจุดตัดของพื้นที่โฉนดที่เป็นพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวพื้นที่โฉนดที่ใช้สำหรับการก่อสร้างนะครับโดยก็จะได้สเกลด้วยนะครับกด Ctrl 1 ขึ้นมาครับเปลี่ยนลายไทป์เป็นตัวเซนเตอร์นะครับก็คือเป็นแนวของพื้นที่ก่อสร้างที่อยู่ในโฉนดแห่งนี้นั่นเองนะครับกด PE ขึ้นมา1 ครั้งนะครับแล้วก็กดตัว Y พิมพ์เป็นความหนาที่ต้องการนะครับก็คือ 0.1 0.2 ก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะได้เส้นเป็น PL ที่หนากว่าเส้นปกตินะครับวาดวงกลมเอาไว้ตามมุมของพื้นที่นะครับเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์บอกในส่วนของตัวเลขหมุดนะครับในโฉนดหลังจากที่เราได้หมุดครบแล้วนะครับแล้วก็ทำการกด DAL นะครับบอก Dimension นะครับทางด้านหน้านะครับ1 เส้นนะฮะในส่วนของเส้นบอกขนาดมันเล็กเกินไปนะครับเราก็ทำการกดตัว D ครับแล้วก็ Enter ขึ้นมาครับตัวเส้น Dimension เราก็จะสร้างใหม่ขึ้นมาสำหรับตัวผังบริเวณนะครับก็คือกด New แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นตัว Dimension นะครับ for layout นะครับหรือว่า for พื้นที่ผังบริเวณแล้วแต่เราจะเรียกนะครับแล้วก็กดโอเคขึ้นมาจากนั้นในส่วนของแท็บ Line นะครับจาก 0.12 ก็เปลี่ยนเป็น 0.24 นะครับตัว Dimension ก็เป็น 0.24 นะครับมาที่แท็บ Symbol and arrow นะครับก็เป็น 0.12 นะครับตัว text แล้วก็ขยายขึ้นไปเป็น 0.32 นะครับตัว distance ก็เป็น 0.1 นะครับในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆก็ใช้เป็นของเดิมไปเลยนะครับแล้วก็กดโอเคจากนั้นกด close นะครับเลือก dimension ของเราเปลี่ยนเป็น dimension for layout นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวหนังสือนั้นใหญ่ขึ้นนะครับกด DAL เหมือนเดิมนะครับ DAL แล้วก็ลากตัว dimension ด้านข้างขึ้นมานะครับแล้วก็วางลงไปนะครับในส่วนของด้านหลังเช่นกันนะครับเราใช้ repeat คำสั่งกด space bar ไปได้เลยนะครับแล้วก็วาดขึ้นมานะครับกด space bar 1 ครั้งแล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิงนะครับ2 จุดลากมาทางขวาแล้วก็คลิก1 ครั้งก็จะได้ dimension ขึ้นมานะครับปรับระยะของ dimension ตามสะดวกนะครับอยากให้ห่างมากห่างน้อยนะครับต่อมาก็ใส่เป็นตัว text นะครับกดที่แล้วก็ครอบเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา1 อันนะครับแล้วก็กดตัวสัญลักษณ์นะครับกึ่งกลางนะครับพิมพ์นะครับตามปกติจะเป็นหมายเลขหมุดนะครับก็คือเราจะใส่เป็นหมายเลขหมุดมันจะเป็นกขคงจชนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับเราสามารถดูได้จากตัวโฉนดที่ดินนั่นเองนะครับในที่นี้จะเป็นโฉนดตัวอย่างนะครับเราจะไม่มีหมายเลขหมุดมาให้นะครับแล้วก็จะใส่เป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับก็คือหมายเลขหมุดกไก่1 2 3 4นะครับกด sc scale ครับพิมพ์คลิกแล้วก็พิมพ์2 enter 1 ครั้งเป็นการขยายตัวหนังสือขึ้นมา2 เท่านั่นเองนะครับกด co ครับจากหมุดกไก่นะครับไปวางเอาไว้ในหมุดอื่นๆนะครับแล้วก็กด
ดดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นขอไข่นะครับในพื้นที่โฉนดจริงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ลองดูจากโฉนดนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับก็ขอไข่6789นะครับกด Copy นะครับไปวางไว้ให้ครบทั้ง4จุดนะครับที่เป็นหมุดในส่วนของพื้นที่ของเรานะครับพื้นที่ของโฉนดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนเป็น5-6 เหลี่ยมก็มีหมุด5-6 จุดก็ใส่ให้ครบเลยนะครับในที่นี้เป็นตัวอย่างก็เปลี่ยนเป็นจอจาน8888นะครับตัวอื่นก็ตามนั้นนะครับหมุดสุดท้ายของเราที่จะใส่เป็นตัวอย่างนะครับก็กดเป็นงองู9999นะครับเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับทำการ Copy ในส่วนของตัวข้อความนะครับเข้ามาไว้ในพื้นที่โฉนดด้วยนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขในส่วนของข้อความนะครับในส่วนพื้นที่โฉนดก็จะต้องมีเป็นโฉนดเลขที่นะครับ9999นะครับโฉนดตัวอย่างของเราเป็นเลข999999นะครับต่อมาก็ขยายขนาดเล็กน้อยนะครับหรือว่าจะไม่ขยายขนาดก็ได้นะครับแล้วก็ Copy มาไว้ด้านนอกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับแล้วก็จะพิมพ์ลงไปเลยว่าที่ดินบุคคลอื่นนะครับส่วนเลขที่ดินเนี่ยเราก็จะดูจากในโฉนดของเรานะครับในโฉนดก็จะมีบอกเป็นเลขที่ดินของพื้นที่บุคคลอื่นอยู่นะครับในกรณีตัวอย่างก็ใส่เป็น99ไปก่อนนะครับจากนั้นก็ Copy นะครับไปไว้ทั้ง4ด้านเลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของพื้นที่โฉนดบุคคลอื่นด้านฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับเลขที่ดินบุคคลอื่นที่เป็นเลขที่ตัวอย่างนี้ก็จะสมมุติขึ้นมานะครับตัวเลขจริงก็สามารถดูได้ในโฉนดที่เป็นโฉนดที่ดินที่เรามีนะครับว่าเป็นเลขอะไรแล้วก็ลักษณะพื้นที่ที่ดินเป็นยังไงนะครับต่อมาทำการ Copy ตัวข้อความนะครับมาไว้บริเวณถนนนะครับเดี๋ยวมันคลิกข้อความขึ้นมานะครับแก้ไขข้อความเป็นถนนสาธารณประโยชน์ขนาดความกว้างนะครับก็ลองวัดดูเลยก็ได้นะครับว่าความกว้างเท่าไหร่นะครับก็ใช้คำสั่ง DAL เหมือนเดิมนะครับคลิกแล้วก็วัดนะครับความกว้างประมาณ6เมตรนะครับก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับว่าเป็นถนนสาธารณประโยชน์กว้าง 6.30 เมตรนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็น 6.30 เมตรอย่างนี้เราก็จะบอกว่าเป็นกว้าง6เมตรไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เป็นเศษทศนิยมนะครับจากนั้นกด RO ครับ rotate ให้เป็นแนวเดียวกับถนนสาธารณะที่เราวาดขึ้นนะครับจากนั้นกด SC ครับสเกลขยายขนาดตัวหนังสือขึ้นมาครับเป็น 1.25 ครับกด Enter 1 ครั้งรวมถึงโฉนดเลขที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างด้วยนะครับก็กด SC ขยายขึ้นมา 1.25 เหมือนกันนะครับเราก็จะได้เป็นขนาดของตัวหนังสือที่แตกต่างกันนะครับระหว่างหมายเลขหมุดกับโฉนดพื้นที่ก่อสร้างนะครับโอเคครับในตอนถัดไปก็จะเป็นการสร้างผังบริเวณหรือตัว layout ที่เป็นแผ่นสุดท้ายของตัวแบบขออนุญาตก่อสร้างเซตนี้นะครับขอบคุณครับ